โอ้โหนักร้องฝั่งนู้นแซ่บมากเลยอะฮะแต่ชุดสุดท้ายแล้วในช่วงนี้ก่อนจะสนุกสนานกันต่อกับวงโคลาเฮ้โอ้โหบางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะเป็นฝึกซ้อมโดยครูเทียมที่อย่าไปคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ตอนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสักครั้งตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่ดูไม่ลาและไม่แค่ใจฉันยังไงก็เธอไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดได้ไหมถ้าเครื่องมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เน็ตกาดเฟซมันลบก็ลายด้วยอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็สาจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่แน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไปกับคนใครหาไม่เจออยากได้ที่เธอได้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไรขอมีเธอช่วยดูแลกันน่ารักนะฝึกซ้อมปี 60 นะฮะได้โชว์ตอน 62 นะฮะขอเสียงปรบมือหน่อยนะเป็นท่ากายภาพบำบัดนะฮะตอนเย็นนะเอลซ่าเฮ้เฮ้เฮ้เธอนั้นเป็นลูกสาวบ้านไงแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจแรง น่ารักกันไปนะ เธอไม่รู้มาแต่ไหนมันทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วคงไล่อย่างแรงก็อยากจะเดินเข้าไปห้ามแต่ทักล้อเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไปไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเธอตอนนี้จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเนี่ยรู้ไหมจะไม่ยอมเล่นกับใครจะยอมให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้นจะเอาเธอแค่คนเดียวสุดยอด อย่าทำให้เที่ยวเดียวเลิกได้ไหมคนกลางนี่น้องสาวต่ายอรไทยนะคะ จนหมดใจ ริมขวาสุดพี่สาวคนเดียวจินตลาภูลาภ มารักกันฉันต้องเลิกคุยทั้งอำเภอ สายมือเป็นพี่สาวหญิงลีศรีชุมพลนะเฮ้เฮ้ฝึกซ้อมโดยครูเทียมนะฮะจากรายการชิคาสวรรค์คอนเทนต์นะฮะโอ้โห หยุดยกให้คนนี้